สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้แม่ก็คือจะพาเพื่อนๆไปเก็บเห็ดหูหนูป่าฟรีที่ฟาร์มหลังบ้านจริงๆเขาก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ว่าไหนๆเขาก็มาปีละครั้งแล้วก็เขาก็จะมาในช่วงหน้าหนาวที่ฝนตกชุกฝนตกเฉอะแฉะเนาะตะกร้า มันไม่เยอะนะแต่ว่าเอาตะกร้ามาด้วยช่วงนี้เนาะเห็นไหมถ้าช่วงหน้าหนาวฝนตกชุกอะไรแบบนี้น้ำตรงนี้จะท่วมขังแล้วก็เดี๋ยวเด็กๆเขาก็จะมาลงเล่นเนาะเด็กๆก็คือจะเป็นเป็ดนั่นเองแล้วก็ต้องระวังหมาป่าด้วยนิดนึงหมาป่าชอบมาตอนที่เราเผลอแล้วก็เห็ดป่าของเราก็จะอยู่ในดงพลัมป่าตรงนี้ไม่ใช่พลัมป่าเขาเป็นพลัมธรรมดาเนาะแล้วก็พี่ไมเคิลเอาท่อนซูมหรือว่าท่อนไม้มาไว้ตรงนี้ให้เขาได้ชุ่มชื้นเนาะเพราะว่าจริงๆก็จะมีท่อนไม้ที่วางอยู่บนผ้าปูสีดำเพราะว่ากันไม่ให้ลมเขาปลิวผ้าปูนั่นเองแต่ว่าพอเอาไปวางตรงนั้นเนาะเขาน่าจะไม่ค่อยชุ่มชื้นก็ไม่มีขึ้นนะก็คือมาจากต้นเดียวกันนั่นเองแล้วก็นี่เลย อยู่ด้านหลังนี่ก่อนที่เราจะมุดเข้าไปเนาะเดี๋ยวแม่ก็คือจะมาพูดถึงเห็ดที่เราไม่รู้จักเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักมันเสี่ยงมากเนาะที่จะตุยเพราะว่าแม่บ้านต่างแดนคนไทยที่อยู่ประเทศอื่นๆที่เขามาเล่าสู่กันฟังเนาะก็คือจะมีคนที่เจอทั้งเห็ดพิษหรือว่าเห็ดคล้ายกันอะไรแบบนี้ซึ่งแม่เองคืออะไรที่ไม่รู้จักก็อย่าไปกินเลยเนาะก็คือชีวิตเนาะก็ซื้อตามห้างกินก็โอเคกว่านะแล้วก็นี่เลยด้านหลังพี่ไมเคิลเอาท่อนไม้มาวางข้างล่างแบบนี้เดี๋ยวเราจะมุดเข้าไปที่ด้านในกันเนาะเดี๋ยวเราจะมุดเข้าไปที่ใต้ดงต้นพลัมแล้วก็เล่าสู่กันฟังไปด้วยเก็บเห็ดไปด้วยเพราะว่ามีทางบ้านสอบถามมาว่าเห็ดหูหนูเขาขึ้นในไม้ประเภทไหนบ้างเนาะก็เดี๋ยวจะมาแบ่งปันทั้งฝั่งเมืองไทยแล้วก็ฝั่งอังกฤษแม่ก็เลยไปหาข้อมูลแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังพร้อมแหล่งที่มาที่จะปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์เนาะในอังกฤษเห็ดหูหนูจะเจอบ่อยในไม้เอลเดอร์ซึ่งไม้เอลเดอร์ในอังกฤษเป็นไม้ที่หายากแล้วก็ทรงพลังแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องราวในโลกของเวทมนต์แล้วก็แฮร์รี่พอตเตอร์ใช้เป็นไม้กายสิทธิ์เนาะก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับพลังอันมหาศาลแล้วก็ไม้กายสิทธิ์เขาจะเป็นคนเลือกเจ้าของที่เก่งกาจฟังแล้วแฟนตาซีสนุกไปได้อีกเนาะแล้วก็ที่สำคัญต้นเอลเดอร์ผลของเขาจะมีสรรพคุณเยอะมากๆในเรื่องของการต้านไวรัสต้านการอักเสบและมีการนำไปเป็นส่วนผสมในอาหารเสริมต่างๆแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆเพื่อนๆลองหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูเนาะกลับมาที่เห็ดหูหนูขึ้นในไม้ประเภทไหนบ้างทั้งในอังกฤษแล้วก็ฝั่งเมืองไทยเห็ดหูหนูในประเทศอังกฤษก็จะเรียกเป็นเจลลี่เอียฟังกัสก็จะพบบ่อยที่สุดก็คือต้นเอลเดอร์แล้วก็เอลเดอร์เบอร์รี่ตัวนี้เขาคือต้นเดียวกันกับที่แม่ไปเก็บมาในคลิปผลไม้คลิปก่อนๆนะซึ่งถ้าใครอยากตามไปดูคลิปเต็มเดี๋ยวดูไปจนจบท้ายคลิปนี้ก็จะแปะไว้ในท้ายคลิปตามไปดูความสนุกกันได้ค่ะเห็ดหูหนูก็จะขึ้นบนกิ่งที่ตายแล้วก็กิ่งที่กำลังจะตายหรือบางครั้งเขาก็ยังเป็นเชื้อราที่มีความอ่อนแอแล้วก็อาศัยอยู่ในลำต้นของต้นไม้ที่ยังมีชีวิตเนาะพอต้นเอลเดอร์หรือว่าต้นไม้ประเภทนี้เขาตายนะทีนี้เห็ดหูหนูก็คือจะเริ่มเติบโตให้เราได้เก็บนั่นเองอย่างต้นเอลเดอร์จะเป็นไม้เนื้อแข็งเนาะแล้วก็ความสามารถในการเติบโตของไม้เนื้อแข็งอื่นๆมีอะไรบ้างเนาะก็คือเขายังเจอได้ในต้นไซคามอร์ต้นบีชต้นแอชต้นวิชเอมโดยนักวิจัยเขาก็ระบุว่ามันเจอได้บนไม้มากกว่า20ชนิดในอังกฤษเลยแล้วก็เห็ดหูหนูเขาจะกินซากพืชเป็นหลักก็คือต้นไม้นั่นเองเนาะแล้วก็ต้องการไม้เนื้อแข็งในการเจริญเติบโตแต่ว่าจะไม่เจอในไม้สนเนาะแล้วก็แหล่งอ้างอิงนะก็คืออยู่ในเม้นแม้จะปักหมุดไว้ให้อีกทีเนาะมาฝั่งเมืองไทยกันบ้างหรือว่าในป่าเขตร้อนเนาะเห็ดหูหนูจะเจอได้เยอะในไม้ของต้นมะม่วงนะไม้รัง
ต่อต้นดอกแครแล้วก็ต้นกฐินนรงค์แต่ว่าในเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่เนาะในไทยส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ใช้ขี้เลื่อยที่มาจากไม้ยางพาราเป็นหลักเพราะว่าต้นทุนแล้วก็วัตถุดิบที่ต่ำกว่าแล้วก็หาได้ง่ายกว่าไม้มะม่วงนั่นเองสมัยอยู่บ้านเก่าต้องบอกว่าเห็ดหูหนูคือเยอะมากๆแล้วก็ที่อังกฤษเนาะในช่วงนี้ที่เป็นหน้าหนาวแล้วก็ฝนตกชุกฝนตกเฉอะแฉะเห็ดหูหนูก็คือเจอได้ทั่วไปนะแล้วก็เพื่อนๆลองดูเนาะเพราะว่าไม้เนื้อแข็งที่เขาตายแล้วในแต่ละปีเนาะก็คือเห็ดก็จะยังมาได้อีกในทุกๆปีแล้วก็แม่ ด้วยความที่ปีนี้ดูว่าคือเราไม่ได้อยู่ใกล้ป่าโน่นนี่นั่นก็เลยเขาก็ยังขึ้นให้เนาะก็ยังพอมีให้เก็บแต่ว่าดอกเล็กๆก็ยังจะเก็บเขาได้อีกเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้ป่าเหมือนคนอื่นๆนั่นเองเห็ดหูหนูทำเมนูอะไรได้บ้างต้องขอบคุณเพื่อนๆเนาะเพราะว่าฟังบ้านฟ้าคแมก็คือโพสต์รูปเห็ดหูหนูไปแล้วก็เพื่อนๆก็มาเม้นแนะนำเมนูหลากหลายไม่ว่าจะเป็นไก่ผัดขิงใส่เห็ดหูหนูแล้วก็เห็ดหูหนูผัดวุ้นเส้นยำเห็ดหูหนูสดแล้วก็ต้องบอกเลยนะว่าใครที่ยังไม่เคยกินเห็ดหูหนูแบบสดๆเขาจะมีความกรุบอร่อยจะต่างจากเห็ดหูหนูตากแห้งที่เราซื้อแล้วก็เอามาแช่น้ำให้เขาพองตัวแล้วก็ค่อยไปทำอาหารเนาะคือถ้าได้ไปเจอเห็ดหูหนูสดที่ขายตามตลาดแนะนำให้ลองซื้อมาทำเมนูดูแล้วก็มาแบ่งปันกันด้วยเนาะว่ากินสดๆแล้วอร่อยกว่ากินแบบจากตากแห้งมาแช่น้ำแล้วก็ทำเป็นเมนูแบบไหนอร่อยกว่ากันเนาะปกติที่แม่ออกไปเก็บเห็ดตามป่าหรืออะไรแบบนี้ส่วนใหญ่จะใส่ถุงมือด้วยความที่ตัวเองเนาะกลัวทาก ในช่วงนี้ที่อากาศชื้นแฉะเนาะคือทากก็จะเยอะด้วยเช่นกันแล้วก็ปกติทากเขาก็จะไปกินเห็ดที่ไม่มีพิษด้วยเช่นกันเนาะแล้วก็อันนี้คือท่อนซุงเดียวหลังจากที่เก็บเกี่ยวออกหมดแล้วตะมุตะมิเล็กน้อยแม่ก็เก็บไปหมด ไม่เหลือนะคะแล้วก็อันนี้เห็ดสีชมพูเขาขึ้นเองธรรมชาติเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้จักเนาะก็เลยไม่กล้าเก็บกินอันเนี้ยเขาจะเป็นตุ่มๆหรือว่าวุ้นสีขาวก็คือลูกเห็ดหูหนูที่รอโตนั่นเองนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ท่อนซุงอื่นเนาะให้ดูผลงานก่อนอันนี้ท่อนซุงเดียวตอนแรกไม่คิดว่าจะเยอะแต่ว่าอันเนี้ยก็ได้1ผัดแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ท่อนซุงอื่นมาดูท่อนไม้ท่อนซุงนี้ก่อนเนาะแม่คิดว่านกน่าจะมาจิกกินด้วยเช่นกันเพราะว่านกเขาก็คือหาอาหารเขาก็จะยังเป็นวุ้นๆที่แบบรอโตนั่นเองแล้วก็อันเนี้ยน่าจะเป็นล็อตที่3ที่เขาติดดอกเนาะแล้วก็เพราะว่าก่อนหน้านู้นคือเข้ามาไม่เยอะแม่ก็เลยยังไม่ได้เก็บนั่นเองอันนี้รอบนี้อากาศเริ่มชื้นแฉะกว่าเดิมแล้วก็เขาเริ่มมาเยอะก็เลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเก็บเอาไปทำเมนูฝากเพื่อนๆเนาะมาต่อกันที่อีกท่อนซุงหนึ่งเห็นไหมอันนี้ก็คือรอมานั่นเองแต่ว่าขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยเนาะเพราะว่าถ้าฝนตกทิ้งช่วงนานเนาะเขาก็คือไม่โตมานะแต่ว่าถ้าเขาฝนตกเกือบทุกวันอะไรแบบนี้เขาก็คือจะโตเองธรรมชาติเนาะมาตัดกันเนาะในช่วงนี้ด้วยความที่ฝนตกเกือบทุกวันเขาจะมีความอุ้มน้ำแล้วก็เด้งดึงอุ้มน้ำอวบน้ำแล้วก็เวลาเอาไปทำกับข้าวคือกรุบอร่อยมากเนาะแล้วก็เห็ดเขาสามารถที่จะโตได้ดีถ้าสภาพความชื้นได้ที่เนาะเพราะว่าแม่เองก็คือทำคลาสเรียนสอนเพาะเห็ดเศรษฐกิจด้วยนะก็จะมีส่วนใหญ่จะเลือกเห็ดที่ตัวเองชอบกินเนาะก็จะมีเห็ดออรินจินะแล้วก็นางรมก็จะมีหลากหลายได้อีกก็คือนางรมสีชมพูนางรมสีทองนางรมสีเทาแล้วก็เห็ดนางฟ้าโฟนิกเนาะในแต่ละเห็ดเนาะคือใครที่ชอบกินเห็ดอยู่แล้วเราจะรู้ว่าเห็ดเนาะมีประโยชน์มากๆนะแล้วก็ยิ่งเห็ดที่ขึ้นเองธรรมชาติแบบนี้เนาะคือดีงามมากๆนะอย่างเห็ดอันเนี้ยน่าจะเป็นรุ่น2ของเขาแล้วก็เขาเริ่มเปื่อยเนาะทีนี้แม่จะไม่เอาอันที่เปื่อยไปเพราะว่าเวลาที่เราเก็บอันที่เปื่อยไปแล้วก็ตอนที่เราล้าง
เขาจะละลายกับมือเลย ก็ไม่เก็บไปนะแต่ว่าถ้าเจอเห็ดที่เขาแห้งแบบนั้นอ่ะแนะนำให้เก็บไปเพราะว่าเห็ดที่เขาแห้งพอเราเอาไปแช่น้ำเขาจะมีความพองตัวมานั่นเองเหมือนที่ร้านค้าเนาะหรือว่าแม่ค้าเขาทำเป็นเขาเอาไปตากแห้งเนาะแล้วก็ขายเพราะว่าแม่เองก็คือเคยทำเห็ดหูหนูอบแห้งเนาะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆในคลิปก่อนหน้าแล้วด้วยเช่นกันเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบดูคลิปเก็บเห็ดป่านะคือบ้านเก่าเห็ดหูหนูป่าเยอะมากๆแล้วก็เดี๋ยวจะรวบรวมเป็นแต่ละคลิปเอามาจับรวมกันให้เพื่อนๆได้ดูอย่างจุใจเลยเนาะโอ้ตอนนี้หนาวมากเพราะว่าดูมือแดงไปหมดแล้วเนาะแล้วก็ฝนหยุดตกแล้วตอนนี้แล้วก็นี่เลยได้อยู่ประมาณ1 ผัดเนาะตอนนี้ปากแข็งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่ขอยกยอดทำเมนูจากเห็ดหูหนูมาฝากในคลิปหน้าไว้พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ